เรื่องนี้แม่เป็นคนเล่าให้ฟังยายเองก็รู้เรื่องเหตุการณ์ดีตอนนั้นเราจึงไปซักยายขยันขยอว่าเล่าให้ฟังหน่อยอยากรู้มากๆเริ่มเรื่องเลยยายมีลูกทั้งหมด4 คนแม่เราเป็นพี่คนโตคนที่2ชื่อนาน้อยคนที่3เป็นผู้ชายชื่อจ่อยส่วนคนเล็กไม่ขอเล่านะเพราะตอนนั้นน้ายังเล็กจำเหตุการณ์อะไรไม่ค่อยได้ตาเสียตอนแม่อายุ15จบม.3 พอดีน้าน้อยอายุ14แต่หูไม่ดีออกโรงเรียนตั้งแต่จบป.6 แม่ไม่ได้เรียนต่อออกโรงเรียนนอมาช่วยยายทำนาแม่ต้องเป็นเสาหลักของครอบครัวพอหมดฤดูทำนาแม่จะพาน้าน้อยไปรับจ้างได้วันละไม่กี่10 บาทมันหนักมากเลยสำหรับเด็กอายุ15ที่ต้องรับผิดชอบครอบครัวยายเล่าว่าตอนที่แม่กับน้ายังเป็นสาวมีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่มาจีบมากหน้าหลายตาเรียกว่าหูบันไดบ้านไม่เคยแห้งกันเลยทีเดียวตอนนั้นยายคงสงสารแม่ที่ต้องทำงานงกๆจึงเอ่ยกับแม่ว่าจะให้แต่งงานกับพ่อทั้ง2 คนไม่ได้รักกันเลยไม่เคยคุยกันด้วยซ้ำแม่ก็ไม่ปฏิเสธเข้าใจดีว่าบ้านต้องการผู้นำพ่อกับแม่โดนคลุมถุงชนให้แต่งงานกันยายรู้ดีว่าแม่รักผู้ชายอีกคนที่แต่งงานกับพ่อเพราะความจำเป็นยายเห็นแม่ไม่มีความสุขจึงได้พูดไว้ว่าลูกสาวที่เหลือ2 คนรักใครชอบใครอยากแต่งกับใครคงไม่บังคับจิตใจลูกอีกส่วนน้าน้อยมีหนุ่มๆต่างบ้านต่างอำเภอมาจีบไม่เว้นวันรวมถึงน้าอ้วมหนุ่มบ้านเดียวกันรุ่นราวคราวเดียวกับน้าน้อยยายเล่าว่าน้าอ้วมชอบน้าน้อยตั้งแต่อนุบาลตอนเด็กๆน้าอ้วมได้เงินไปเรียนอาทิตย์ละ1 บาทก็จะแบ่งมาให้น้าน้อย50 สตางค์จนพอโตเริ่มเป็นหนุ่มได้อะไรก็มักเอาส่งเสมอต้นเสมอปลายไม่เปลี่ยนแต่น้าน้อยกลับไม่เคยมีใจให้น้าอ้วมเลยแถมยังเป็นคนพูดจาแรงๆคิดยังไงก็พูดไปอย่างนั้นมีหนุ่มต่างอำเภอคนหนึ่งมาจีบน้าน้อยชื่อนาพุทธน้าน้อยก็มีใจให้จีบกันได้สักพักนาพุทธบอกกับยายว่าจะให้แม่มาขอน้าน้อยยายก็ถามความสมัครใจลูกสาวน้าน้อยบอกยายว่าชอบนาพุทธอยู่เหมือนกันข่าวลือสะพัดรวดเร็วเหมือนดั่งลมพัดที่ก่อนวันที่นาพุทธจะมาตกลงค่าสินสอดคืนนั้นน้าอ้วมได้มาหาน้าน้อยที่บ้านเรียกอยู่นานพอควรน้าน้อยก็ไม่ออกมาพบยายจึงบอกให้น้าน้อยออกมาคุยกับน้าอ้วมคุยกับเขาดีๆบอกเขาดีๆแม้ว่าเขาคงเข้าใจน้าน้อยก็หน้าบูดหน้าบึ้งออกมาจากห้องคืนนั้นยายยังไม่หลับจึงได้ยินบทสนทนาของทั้งคู่ชัดเจนมึงมาทำไมอีกไอ้อ้วมน้าอ้วมไม่อ้อมค้อมยิงคำถามตรงๆเลยว่าน้าน้อยจะแต่งงานกับหนุ่มบ้านไกลคนนั้นจริงๆหรือน้าน้อยก็ตอบว่าใช่พรุ่งนี้จะตกลงค่าสินสอดน้าอ้วมขอน้าน้อยว่าอย่าแต่งกับน้าพุทธได้ไหมฝ่ายนั้นให้สินสอดเท่าไหร่น้าอ้วมจะให้มากกว่าเป็นเท่าตัวน้าน้อยเลยตัดรำคาญพูดตรงๆว่าไม่เคยรักน้าอ้วมไม่เคยคิดจะรักและชาตินี้ก็จะไม่รักต่อให้เหลือผู้ชายคนเดียวในโลกก็จะไม่เอาน้าอ้วมมาทำผัวน้าอ้วมขู่น้าน้อยว่าจะผูกคอตายและสั่งเสียไว้ว่าชาตินี้จะรักน้าน้อยคนเดียวและจะรักน้าน้อยทุกๆชาติน้าน้อยก็คิดว่าเป็นแค่คำขู่น้าอ้วมคงไม่กล้าทำจริงๆเลยไล่น้าอ้วมกลับส่วนน้าน้อยก็กลับเข้าห้องไปนอนยายเองซึ่งนอนแอบฟังอยู่ตอนนั้นก็ตกใจอยู่เหมือนกันแต่ไม่คิดว่าน้าอ้วมจะรักแรงถึงขนาดยอมตายพอรุ่งเช้ามีคนมาเล่าให้ฟังว่าน้าอ้วมผูกคอตายยายจึงรีบวิ่งไปดูส่วนน้าน้อยช็อกมากและกลัวมากไม่กล้าไปพอยายไปถึงบ้านน้าอ้วมเสียงร่ำไห้ระงมทั่วบ้านคนยืนมุงกันจนเต็มถนนสภาพศพตอนนั้นตาถลนลิ้นเหยียดยาวที่เยี่ยวเล็ดกางเกงสงสัยว่าตายตั้งแต่เมื่อคืนและพบจดหมายลาตาย1 ฉบับที่น้าอ้วมเขียนไว้ก่อนตายในเช้าวันนั้นหมอผีก็มาทำพิธีกันบ้านคล้ายๆกับปิดหมู่บ้านคนในไม่ให้ออกคนนอกไม่ให้เข้าตอนนั้นแม่ตั้งท้องเราได้ประมาณ7 เดือนเป็นช่วงฤดูเกี่ยวข้าวพ่อกับแม่ไม่ได้กลับเข้าหมู่บ้านมาหลายวันซึ่งวันนั้นเป็นวันที่พ่อจะตีข้าวน้าจ่อยกับเพื่อนมาอยู่ที่ทุ่งนากับแม่ตั้งแต่คนมัดข้าวเข้าลานกองกันไว้แล้วหนุ่มๆวัยรุ่นก็ช่วยกันตีข้าวเย็นวันนั้นแม่ทำกับข้าวที่เถียงนาแม่ถามน้าจ่อยว่าเพื่อนเองมากันกี่คนน้าบอกแม่ว่าเพื่อนมาช่วย13 คนแต่พอตอนมากินข้าวแม่นับยังไงก็นับได้แค่12 คนจึงคิดว่าอีกคนเขาคงนังไม่หิวเลยไม่ขึ้นมากินข้าวเย็นเสร็จทุกคนลงมาตีข้าวในลานต่อตอนนั้นประมาณ4 ทุ่มกว่าได้ยินน้าจ่อยคุยกันว่าอยากสุกยาเส้นแต่ยาเส้นอยู่บนเถียงนาที่แม่เรานอนอยู่พอสิ้นเสียงมีมือหนึ่งมาจับมือแม่มือนั้นเย็นเยือกมากแม่จึงหยิบห่อยาเส้นใส่มือนั้นเพราะคิดว่าคงเป็นเพื่อนน้าจ่อยที่มาแต่ก็แอบคิดในใจว่าทำไมมันมาเร็วนักสักพักเวลาผ่านไปประมาณ15 นาที
มีคนวิ่งมาที่เถียงพี่เอายาเส้นให้หน่อยเอาแล้วไงแล้วเมื่อกี้ใครมาเอาเพื่อนน้าจ่อยบอกยังไม่มีใครมานะทุกคนอยู่ร้านข้าวหมดผมก็เพิ่งวิ่งมาเนี่ยแม่มองไปที่ห่อยาเส้นมันยังวางอยู่ข้างมุ้งตรงที่แม่หยิบใส่มือนั้นแม่เองก็รู้แล้วและคงตามจนเช้าแม่เล่าให้พ่อกับน้าจ่อยฟังเรื่องเมื่อคืนที่แม่เจอทุกคนลงความเห็นเดียวกันว่าคงเป็นผีหน้าอ่วมคงมาช่วยเพื่อนตีข้าวแม่จึงบอกน้าจ่อยลองนับดูดีๆว่าเพื่อนมาช่วยกี่คนจะนับกี่รอบก็นับได้แค่12ห้วยน้าจ่อยอุทานแล้วทำไมเมื่อคืนนับได้13คนว่าส่วนทางบ้านยายพาน้าน้อยไปงานศพน้าอ่วมคนในงานมองน้าน้อยแปลกๆโดยเฉพาะญาติของน้าอ้วมยายพาน้าน้อยเข้าไปช่วยงานในครัวมีคนพูดเข้าหูให้ได้ยินว่าผูกคอตายเพราะผู้หญิงคนนี้ต่างพากันซุบซิบนินทาจนน้าอยู่ไม่ได้รีบกลับบ้านยายเล่าว่าน้าน้อยเอิงก็รู้สึกผิดจนวันถึงวันเผาน้าน้อยกลัวมากขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์ไม่กล้ามองหน้าศพกลัวภาพติดตายายแอบมองนิดหนึ่งเล่าว่าน้าอ้วมตายตาไม่หลับสับเปลือเอามือหลุกปิดแล้วแต่ก็หลับไม่มิดน่ากลัวมากงานศพผ่านไปเหมือนทุกอย่างจะปกติแต่น้าน้อยเหมือนคนจิตตกได้ยินเสียงอะไรก็กลัวไปหมดจะเข้าห้องน้ำแต่ละทียายต้องมาลงมาเฝ้าหน้าห้องน้ำตลอดตอนนั้นแม่ใกล้จะคลอดเราพอดีเกี่ยวข้าวเสร็จพอก็ขนข้าวขึ้นแล้วประมาณเดือนกว่าแม่ก็คลอดเราสมัยก่อนไม่ได้ไปโรงพยาบาลยายเป็นหมอตำแยออกกันตรงชานเรือเลยแม่เล่าว่าเอารกไปฝังไว้ได้บันไดบ้านแล้วเอาหนามโบกไว้หนาๆไม่อย่างนั้นกระสือจะมาขุดความเชื่อเรื่องฝังรกเพื่อให้คนคนนั้นไม่ลืมถิ่นฐานบ้านเกิดตอนแม่อยู่ไฟที่ชานเรือคืนแรกเลยประมาณตี 2ทุกคนในบ้านหลับหมดแม่มองลอดพื้นไม้เห็นแสงไฟดวงสีส้มๆแดงๆตรงน้ำคร่ำข้างล่างแม่ขีดขี้ไฟร้อนๆแดงๆลงรูแล้วแสงก็ดับไปหลังจากนั้นไม่นานน้าน้อยก็แต่งงานกับนาพุทธทั้งเขยใหญ่เขยเล็กย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันทุกอย่างเหมือนจะราบรื่นดียายได้ยินข่าวแว่วๆเรื่องเนื้อความในจดหมายลาตายของน้าอ้วมทำนองว่าจะตามเอาของที่น้าน้อยรักมาอยู่ด้วยแต่จริงๆบ้านเราไม่มีใครได้อ่านจดหมายฉบับนั้นแต่คนที่ได้อ่านแล้วเขามาเล่าให้ฟังทำนองสาปแช่งน้าน้อยจะตามน้าน้อยไปทุกที่ไม่มีใครแก้ไขอดีตได้น้าน้อยก็แค่ไปวัดทำบุญอุทิศส่วนบุญให้น้าอ้วมต่อมาไม่นานนักน้าน้อยท้องตอนนั้นน้าพุทธอยากออกเรือเพราะยายแบ่งที่ทำกินให้แล้วคนละ20 ไร่และแบ่งที่ปลูกบ้านให้อีกต่างหากแต่ตอนนั้นยายยังไม่ให้ออกเรือเพราะน้าน้อยท้องอยู่ไว้คลอดแล้วแข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกค่อยย้ายตอนนี้ให้อยู่กับยายไปก่อนแม่ว่าจริงๆแล้วเราจะเกิดก่อนน้อง13 เดือนแต่น้าน้อยคลอดก่อนกำหนดอายุครรภ์เพิ่งได้แค่7 เดือนน้องเกิดมาเป็นผู้หญิงตัวเล็กมากและตอนคลอดก็ไม่ร้องป้อนนมก็ไม่กินคือนิ่งๆแต่ยังหายใจอยู่แล้วสักพักน้องก็หายใจรวยรินยายอุ้มน้องวิ่งไปให้หมอทำเป่ากระหม่อมหมอเงียบไม่มีสัญญาณตอบรับหมอทำบอกกับยายว่าเขาแข็งแรงมากนะแต่ฝั่งเราก็เหมือนมีของดีคุ้มครองเขาถึงทำอะไรได้ไม่มากยายยกกระเตงหลานไปบ้านหมอทำอีกหมู่บ้านหนึ่งเพื่อให้ช่วยเป่าเพราะยังมีหวังก็อีกเหมือนเดิมยายอุ้มหลานขึ้นมาบนบ้านเข้าไปปลอบใจน้าน้อยทำใจเถอะนะลูกเอ้ยแล้วหันมาบอกน้าพุทธให้ไปขุดหลุมเตรียมฝังน้าน้อยกอดน้องร้องไห้ปริมจะขาดใจอย่าเพิ่งฝังเลยนะแม่ขอดูให้แน่ใจอีกสักคืนก่อนเผื่อลูกจะฟื้นคืนยายก็สงสารน้าเลยไม่ห้ามอะไรตอนเย็นชาวบ้านได้ยินข่าวคนในหมู่บ้านก็มาถามถ่ายกันมียายคนหนึ่งแนะนำให้ไปเป่ากับลุงแกไม่ใช่หมอธรรมแต่แกมีวิชาคาถาไม่ได้เปิดสำนักเอาว่าไม่มีอะไรจะเสียลองดูยายก็กระเตงหลานไปอีกลุงสวดคาถาสักพักองค์น้ำมนต์พ่นลงบนร่างน้อยๆเสียงร้องจ้าตามมาทันทีที่แตกเยี่ยวราดตรงนั้นเลยพอกลับมาบ้านก็เหมือนเด็กปกติตั้งแต่นั้นลุงก็ได้บอกว่าน้องคือลูกสาวของลุงน้องจะได้แข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขแต่ก่อนคนเก่าแก่โบราณเรียกโรคนี้ว่ากำเริบพอน้องเริ่มโตประมาณ1 ขวบน้าพุทธก็พาน้าน้อยออกเรือนมาอยู่นาไกลจากบ้านประมาณ3 กิโลเมตรแต่ก่อนไม่มีรถเดินดินลูกรังแดงๆฝุ่นตลบผ่านป่าผ่านหนองผ่านทุ่งนาอยู่มาเรื่อยๆประมาณ 7-8 ปีน้าน้อยท้องแกดีใจมากตั้งแต่อยู่กินกับน้าพุทธน้าน้อยไม่เคยคุมกำเนิดเลยน้าท้องได้3 เดือนกำลังจะเข้าเดือนที่4คืนนั้นน้าน้อยฝันเห็นน้าอ้วมมายืนอยู่หน้าบ้านเหมือนเข้ามาในบ้านไม่ได้จ้องมองมาที่น้าน้อยตาเขม็งแล้วอยู่ๆน้าอ้วมก็ยิ้มเป็นรอยยิ้มที่น่ากลัวมากแล้วอยู่ๆคอก็หักพับลงตาถลนออกแต่ปากยังยิ้มอยู่
น้าน้อยสะดุ้งตื่นและคืนนั้นก็ไม่กล้านอนต่อเช้ามาน้ามาเล่าให้แม่เราฟังแม่เราปลอบน้องว่าไม่มีอะไรหรอกมันก็แค่ฝันสายมาหน่อยประมาณ10 โมงกว่าน้องวิ่งมาเรียกแม่เราที่บ้านบอกว่าน้าน้อยปวดท้องแม่รีบวิ่งไปภาพที่เห็นคือน้านั่งอยู่พื้นห้องน้ำเลือดท่วมขาเป็นกองเหม็นกลิ่นคราวเลือดคละคลุ้งแม่รีบพาน้าส่งโรงพยาบาลสรุปเด็กเสียชีวิตแล้วหมอถามว่าล้มหรือเปล่าน้าบอกไม่ได้ล้มปวดท้องเข้าห้องน้ำพอเดินเข้าไปยังไม่ถึงโถส้วมเลยเลือดก็ไหลออกมาไม่หยุดหมอตรวจร่างกายมดลูกก็ปกติหมอให้พักฟื้นและให้ยาบำรุงหมากินปีต่อมาน้าน้อยท้องอีกรอบเหมือนหนังม้วนเก่าเลยกำลังจะเข้าเดือนที่4แท้งอีกเหมือนว่าพอจะมีเรื่องร้ายๆเกิดกับตัวเองน้าน้อยต้องฝันเห็นน้าอู่ทุกๆครั้งจนพอเราเริ่มโตจำความได้และรู้เรื่องบ้างตอนนั้นเราอยู่ประมาณป.6 น้าน้อยมาที่บ้านเราตั้งแต่เช้าร้องให้มาด้วยเราก็งงๆตอนนั้นเราไม่รู้ว่าน้าท้องอีกน้ามีความหวังเพราะอยากมีลูกอีกร้องให้มาหาแม่ตั้งแต่เช้ามืดเพราะเมื่อคืนฝันว่าน้าอ้วมมายืนหัวเราะที่หน้าบ้านเหมือนเคยแม่รีบพาน้าน้อยมาหายายในหมู่บ้านยายเอาที่นอนมาปูแล้วให้น้าน้อยนอนอยู่เฉยยายกับแม่นั่งเฝ้าอยู่ตลอดกลัวว่าจะเกิดอะไรไม่ดีกับน้าอีกแต่แล้วก็เป็นอย่างที่ทุกคนคิดครั้งนี้น้าไม่ได้ปวดท้องแต่อยู่ดีๆเลือดก็ไหลออกมาเองวินาทีนั้นยายกับแม่ต่างมองหน้ากันยายตะโกนให้น้าพุทธรีบไปเหมารถพาน้าน้อยส่งโรงพยาบาลสรุปวันนั้นก็ไปไม่ทันอีกตามเคยบ้านเรากับโรงพยาบาลห่างกันประมาณ30 กิโลน้าน้อยร่ำให้หมดหวังแล้วแต่สาเสียเทเสียต้องการอะไรทำไมต้องจองเวรจองกำกูต่อมาน้าให้หมอฉีดยาคุมไว้เลยแกบอกว่าจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจอีกผ่านมาอีกหลายปีตอนนั้นเราอายุ14 ปีน้องลูกน้าน้อยอายุ13 ปีมีโรงงานจะมาเปิดแถวบ้านนาพุทธโรงงานกว้านซื้อที่ดินแถวนั้นเกือบ100 ไร่และที่ของนาพุทธก็ติดไปด้วยตอนนั้นเราไม่รู้ว่านาพุทธมีที่อยู่กี่ไร่ย่าแม่นาพุทธขายที่ได้เงินประมาณ3 ล้านแบ่งให้นาพุทธกับน้องสาวคนละราวๆ700,000 บาทตอนนั้นนาพุทธกลัวว่าย่าจะรู้ว่ามีเงินก็โกหกพี่น้องว่าย่าแบ่งให้แค่100,000 กว่าบาทน้าน้อยกับปู่กลัวพี่น้องจะไปยืมเงินเหมือนว่าทุกอย่างจะดีมีเงินมีทองมากมายนาพุทธเอาเงินไปซื้อวัวมาเลี้ยงฝูงใหญ่ลงทุนไปประมาณ 140,000 บาทเลี้ยงไปได้ประมาณปีกว่าๆนาพุทธอยากไปทำงานเมืองนอกมีนายหน้ามาติดต่อได้ขายวัวฝูงนั้นในราคาแค่ 60,000 บาทแบบว่าขาดทุนย่อยยับมีคนในหมู่บ้านที่จะไปต่างประเทศพร้อมกัน7 คนทำเรื่องอยู่นานถ่ายรูปโน่นนี้นั่นอยู่หลายอาทิตย์นายหน้าก็มาเก็บเงินก่อนคนละประมาณ 100,000 กว่าบาทแล้วนายหน้าก็หายไปกับสายลมแสงแดดในปีเดียวกันเงินก้อนที่ขายที่ได้นาพุทธเอามาซื้อรถไถแบบเดินตามมาจอดไว้ใต้ถุนบ้านแต่หายยายเริ่มจะไม่ไหวพานาน้อยกับนาพุทธไปดูดวงกับพระท่านบอกแค่ว่าเขายังไม่ได้ไปไหนนะโยมมันยังไม่ถึงคาดของเขายังไปผุดไปเกิดไม่ได้เขาจึงยังคงวงเวียนไม่ไปไหนยายเองก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงเพราะเราเองนับถือหมอธรรมไม่ใช่หมอผีแค่รู้ว่าเขาเข้าใกล้เราไม่ได้ทำร้ายเราซึ่งหน้าไม่ได้ก็ดีถึงเถแล้วจริงๆแล้วเหมือนกับรู้แค่ว่าเขายังวงเวียนไม่ไปไหนนานมาทีพร้อมเหตุร้าย2 ปีต่อมาน้องลูกสาวคนเดียวของน้าน้อยหนีตามผู้ชายฝ่ายเราก็ไปลากผู้ชายมารับผิดชอบตกลงว่าเขาจะมาแต่งพอถึงวันนัดฝ่ายชายไม่มาอายชาวบ้านเขา2 เท่าเลยน้าน้อยกีดกันน้องกับผู้ชายคนนั้นน้าน้อยพาน้องหนีมากทมอายที่จะยุ่จุดนั้นพากันมาค้าขายทั้งครอบครัวอยู่ได้สักพักน้องก็แอบหนีไปหาผู้ชายคนนั้นอีกเริ่มก้าวยุคที่มีมือถือทุกอย่างจึงดูง่ายไปหมดน้าน้อยฝืนลูกสาวไม่ได้จึงยอมให้ฝ่ายชายมาอยู่กินกับลูกสาวโดยที่ไม่ได้ตกแต่งตามประเพณีนาพุทธรับไม่ได้เกลียดที่หน้าลูกเขยและพ่อแม่ฝ่ายชายจึงขอเลิกกับน้าน้อยต่างคนต่างอยู่น้าน้อยกับน้องช่วยกันค้าขายเหมือนจะดีขึ้นใช่ไหมแต่เปล่าเลยปี 2554 น้องท้องเป็นธรรมดามีผัวก็ต้องท้องได้น้องยังออกไปค้าขายปกติน้าน้อยเดินทางกลับบ้านเกิดเพื่อมาขายบ้านอ้างกับยายว่าบ้านหลังนี้มีอะไรแปลกๆยายก็ไม่ขวางยอมให้ขายอยู่บ้าน 2-3 วันน้าก็กลับกทมนั่งรถทัวร์กลับคืนนั้นขณะที่หลับอยู่บนรถน้าน้อยฝันว่าคนที่นั่งข้างๆคือน้าอ้วมนั่งหันหน้ามาทางน้าน้อยตลอดเวลาหลายปีที่เคยฝันเห็นเขาจะไม่เคยพูดเลยแต่คืนนี้บนรถทัวร์เมืองหนีกูไม่พ้นหรอก
น้าน้อยสะดุ้งเฮือกจ้องคนที่นั่งข้างๆตาไม่กระพริบคิดในใจไม่ใช่แล้วน้ารีบโทรหายายกลางดึกคืนนั้นเลยทุกๆคนพอรู้ก็ต่างตกใจคนที่น่าห่วงที่สุดตอนนี้คือน้องอย่างที่ทุกๆคนคิดไว้เลยสายของวันต่อมาอยู่ๆน้องเกิดปวดท้องแฟนน้องพาไปหมอที่ศิริราชหมอฉีดยากันแท้งและคอยดูอาการเป็นระยะยื้อได้ค่อนวันเย็นของวันนั้นหมอบอกว่าหัวใจเด็กเต้นอ่อนมากๆโอกาสรอดแทบไม่มีที่ยังยื้อไว้ได้ขนาดนี้เพราะมาถึงมือหมอเร็วหมอเอาเด็กออกในปี 2554 ถึง 2555 น้าน้อยขายที่มรดกที่ยายยกให้จนหมดที่ตรงนั้นยังเป็นสปก.ราคาจึงถูกมากยายพยายามห้ามแล้วแต่ก็เกินจะฉุกราคาที่น้าขายทั้งหมดรวมบ้านด้วยได้ราคาราวๆ1,500,000 บาทซึ่งจริงๆแล้วถูกมากน้าทยอยขายทีละแปลงเรื่อยๆจนหมดตอนนี้เจ้าของที่ดินตรงนั้นก็ถือหลายมือทุกๆคนต่างมีสัญญาซื้อขายในมือแต่ใบสปก.อยู่ในธนาคารติดหนี้ธกส.อีก 300,000 บาทยายมารู้ทีหลังว่าน้าติดการพนันก็ตอนที่น้าน้อยหมดสิ้นทุกอย่างแล้วพี่น้องที่เคยช่วยเหลือตอนนี้หันหน้าไปทางไหนก็เจอแต่ทางตันปี 2556 น้องท้องอีกรอบยายไปวัดป่าประจำหมู่บ้านบนบานว่าถ้าหลานคนนี้เกิดมาปลอดภัยแข็งแรงสมบูรณ์ยายจะมาบวชชีแก้บน3 เดือนสรุปว่าได้เลี้ยงยายก็ไปแก้บนตามระเบียบส่วนน้าน้อยตอนนี้ชีวิตเหมือนเดินถอยหลังทีละก้าวติดหนี้รายวันที่บ้านนอกก็กลับบ้านก็ไม่ได้กลัวเจ้าหนี้ฆ่าทิ้งแรกแม่เรากับนาก็ช่วยแต่หลังๆนี่เริ่มไม่ไหวเหมือนได้ใจว่าเดี๋ยวพี่น้องก็ต้องยื่นมือเข้าช่วยปี 2557 น้าน้อยทะเลาะกับลูกเขยอยากจะให้ลูกช่วยใช้หนี้ที่ตัวเองก่อนลูกเขยแกจึงพาน้องหนีไปตั้งหลักปักฐานที่จังหวัดอื่นโดยที่น้องเองก็เลือกผัวไม่สนใจว่าคนเป็นแม่จะอยู่กินยังไงคือทิ้งไปเลยไม่ติดต่อไม่มาหาคงเพราะน้าน้อยไม่มีมรดกตกถึงมือลูกเขาเลยไม่คิดจะเลี้ยงดูตอนนี้น้าน้อยตัวคนเดียวหันหน้าไปทางไหนก็มืดไปหมดส่วนเราเองก็แอบช่วยบ้างเวลาที่แกไม่มีจะกินพ่อเราห้ามยุ่งกับน้าน้อยเพราะไปอยู่ที่ไหนเดือดร้อนที่นั่นต้องมีเรื่องให้ทุกอกทุกใจตลอด